มันปล่อยมันคือประมาณ2 โล 2 นะครับแล้วตัวนี้ไปดูกัน8 โลได้ดูสมหน้าของคุณไส้จอดที่คนเป็นคนจับได้หล่อมากนะครับหล่อมากคนนี้หล่อมากไอ้กล้องทะเลโฟกัสไซส์พอดีนะครับไซส์นี้พอดีนะครับแง่นะครับประมาณโล 2 ขีดนะครับเนี่ยแง่ใหญ่มากนะครับตัวนี้ค่อยๆกำเอานะครับผลเทียเดียวเหรียญขึ้นมาเลยใช้ประมาณ2 โล 5นะครับตัวนี้มันตัวใหญ่เกินเราเลยไม่เอานะครับเราเลยปล่อยมันไปครับไปหาแม่ของไปสัตว์โอ้โหคู่หนึ่งเงินนี่คือแย่นะครับมันพี่น้องมันเนี่ยตรงใช่นี่พอดีนะครับเนี่ยแม่มันคือมึงทำขี้มันคือขี้กระป๋อมนะครับคุยเขาหุ้นอยู่บ่ โอ้นี่ละอีกตัวนึงนี่แหละเขาพวกเขาหุ้นอยู่เร็วนี่ตะกอนชุดอะไรไหมชุดดิขึ้นนี่นี่ตัวมันเห็นตัวแล้วนี่เดี๋ยวนี่ตัวบ้างกันนะนี่2 ตัวนี่2 ตัวนี่ตัวนะนี่ไปทีนี่เดี๋ยวที่แม่ของหุ้นนี่ก่อนนี่แย่นะครับเราได้มาประมาณ100 โลผมจะไปผัดเผ็ดครับไปดูกันตั้งกระทะนะครับขั้นแรกนั่นแหละเอาไปน้ำเงยอยู่เตรียมพักครับเอาพ่อประมาณนะครับพริกแกงก็ใส่เนี่ยใส่พ่อใส่ครับพี่น้องครับใส่ไก่ใส่เลยพ่อเป็นโอ้หอมเดี๋ยวสั่นเอามีสั่นเกิดอะไรอยู่เดี๋ยวแซ่บครับพี่น้องหอมหน้าตาของผัดแง่มันก็เป็นแบบนี้แหละครับคลิปนี้ก็มีสำเร็จนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วกดซับสไครต์พวกผมด้วยครับโอ้บ่ไหวหรอกน้ำลายแตกมือกล่องน้ำลายแตกแล้วบ่ไหว